สวัสดีครับอยู่กับช่องโตสโมนะครับพามาดูบ่อฮาริโหดครับ วันนี้ลงมาเอาชั้นล่างครับเนี่ยนี่ครับอยู่ก้นบ่อแล้วครับนี่ครับทางขึ้นเป็นดินเหนียวครับเนินเลยครับนี่ยำทางมันครับเดี๋ยวให้เสียน้อยคันแรกเลยดูว่าจะขึ้นไหวไหมครับเดี๋ยวนี้จะขุดลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่เอาสุดมือแมคโครเลยครับเอาไปเทงานแปลงครับ13 ไร่ไปปึ๊บเรียบร้อยเป็นร่องเลยครับโอ้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาแมคโครมาสกิดตูดสักหน่อยทางขึ้นนี้ก็เริ่มแห้งแล้วครับเริ่มขึ้นสบายแล้วมาวันแรกนี่หนืดมากเลยครับมาดูขั้นต่อไปครับเซตเต้ยสายลั่นคันนี้เสียงเราใจมากเรียบร้อยติดล้อหน้าวันนี้ไม่ได้เอารถไถมาครับทางก็เลยขี้เหร่หน่อยไปขัดใจเลยครับเกือบขัดใจนี่ก็ฝนก็จะตกอยู่แล้วครับมืดมาแล้วเดี๋ยวดูทางเลยครับ
เป็นดินเหนียวครับดินเหนียวเหลืองๆครับเปียกๆมาดูฟุตโซ่ครับ210จะขึ้นไหวหรือเปล่าครับไหวเปล่าไหวไหม บิดคันเร่งเลยดินอย่างนี้นี่บื้นมากก็ไม่ดีนะครับกลัวเพลาจะขาดเอานะโบนี้ก็ดินเหลือเยอะเลยครับนี่ประมาณ 2,000-3,000 เที่ยวนะครับเลยโอ้แรงครับอันต่อไปครับไฮเทค210เช่นกันครับคันนี้เป็นร่องนะครับเป็นร่องนี้น่าจะขึ้นไหวนะแต่ถ้าปีนร่องนี่คงไม่ไหวครับไปมาโอ้ไก่ย่างครับโอ้ไหวครับไหวโอ้คนยุงครับอันนี้เครื่องรวมแล้วครับโอ้พันมากเลยครับคันนี้เดี๋ยวมาดูคันสุดท้ายครับของผมเองครับเดี๋ยว210ไปได้ครับแต่185ไม่รู้จะไหวไหมครับเหมือนจะไปไม่ไหวครับนี่ เรามารอดูครับ
เคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้บอกต่อด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ